ไงครับฟังครั้งแรกน่าจะ100 ล้านอยู่สาธุครับสาธุอัลบั้มนี้จะแบบเป็นคอนเซปชวลร็อกออเปร่าครับก็จะมีความแบบว่านักแน่นความใหญ่เหมือนแบบแสดงละครเวทีต่อไปดูแกรนด์ด้วยว่าใช่ครับเยี่ยมเลยฮะก็วันนี้ดีใจมากๆแล้วก็ขอบคุณบิลลี่มากๆนะฮะที่เปิดบ้านให้มาถ่ายทำครับเช่นกันครับขอบคุณครับที่มาถ่ายได้จัดบ้านครับแล้วก็นี่ก็คือรอยนะครับเป็นอินทีเรียดีไซเนอร์ที่ออกแบบให้กับบิลลี่นะครับครับก็อยากถามบิลลี่ก่อนว่าก่อนที่จะมาอยู่บ้านใหม่ตรงนี้เนี่ยฮะแต่เดิมนี่บิลลี่อยู่เป็นแบบบ้านเดียวเป็นคอนโดหรือเป็นแบบไหนยังไงมาก่อนนะผมจริงๆบ้านที่โตมาตั้งแต่เด็กก็คือจะเป็นบ้านเดี่ยวมาตลอดแล้วก็ย้ายมาอยู่ทาวน์โฮมครับแล้วก็นั่นคือช่วงที่เจอพี่ลอยแล้วก็ช่วงที่คิดจะย้ายมาหลังนี้ครับซึ่งเป็นทาวน์โฮมเหมือนกันแอบชอบความทาวน์โฮมในเรื่องที่สเปซมันใช้ได้เยอะครับรู้สึกว่ามันจัดการได้ง่ายกว่าอะไรเงี้ยครับงานนี้ก็จะเป็นงานรีโนเวททาวน์โฮมนะครับซึ่งตอนแรกที่ลอยมาดูสภาพเดิมเป็นยังไงบ้างฮะก็อันนี้มันจะเป็นทาวน์โฮมอย่างที่แกบอกนะครับแล้วก็มันจะมีทั้งหมด4 ชั้นนะครับถ้าเราแปลงเป็นที่ดินของพล็อตเนี้ยก็ประมาณสัก30 ตารางวานะครับก็ตัวอาคารมันจะหน้ากว้างประมาณ8 เมตรนะครับแล้วลึกก็ถ้าชั้น1อาจจะยาวหน่อยก็ประมาณ15ส่วนชั้น2 3 4ก็จะเหลือประมาณสัก12เมตรนะครับพื้นที่ใช้สอยโดยรวมภายในบ้านเนี่ยประมาณ480 ตารางเมตรโดยประมาณนะครับซึ่งที่พี่แก๊ปถามว่าสภาพหน้างานตอนแรกคือถ้าในแง่โครงสร้างจริงๆเท่าที่ดูด้วยตาในวันนั้นและจริงๆตอนทำก็คือแข็งแรงดีก็มีวิศวกรมาตรวจสอบมาอะไรอย่างนี้ใช่ครับก็คือแบบเหมือน make sure ว่าโอเคมันจะไม่ได้แบบถ้าเราเพิ่มโหลดน้ำหนักอะไรเข้าไปอะไรเงี้ยมันจะยังสามารถแบบรองรับด้วยโครงสร้างอาคารเดิมได้อยู่ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ส่วนแบบพวกฟาสาดอาคารหรืออะไรเงี้ยก็จริงๆมันก็ทรุดโทรมนิดหน่อยนะครับแต่ว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่แบบเรา touch up นิดนึงมันก็ได้แหละประมาณนี้ครับพี่แก๊ปมันจะมีอย่างนึงที่พี่เห็นก็คือพอเราเข้าบ้านมาเนี่ยมันจะมีเหมือนการเจาะวอยใช่ไหมฮะจากชั้น1ชั้น2ชั้น3เลยครับก็คือตรงนี้มันก็คือเป็นของเดิมที่มีอยู่แล้วพอมันมีวอยที่แกว่าที่อยู่หน้าบ้านตรงเนี้ยมันเหมือนแบบมันทำให้พื้นที่รับแสงมันถูกควานเข้ามาในอาคารเยอะขึ้นนะครับมันก็จะได้ประโยชน์จากบางทีมันอาจจะเป็นห้องบริเวณกลางตึกและแต่ว่าวอยนี้มันแทงเข้ามาเราก็ได้รับแสงจากทางหน้าอาคารในทาวน์โฮมนี้เนี่ยเวลาเราเข้าบ้านมาเนี่ยบันไดจะอยู่ทางขวามือแล้วก็เป็นเหมือนตัว U ที่ขึ้นมาแล้วก็จะมาวนเริ่มที่หน้าบ้านเข้าไปตลอดในทุกชั้นใช่ครับใช่ซึ่งไม่ได้มีการเจาะพื้นเพิ่มเติมอะไรอย่างนี้มีแค่เอาผนังอะไรออกบ้างแค่นั้นใช่ครับทีนี้ตอนแรกที่บิลลี่ให้โจทย์ไปกับรอยนะครับมีภาพ reference หรือมีสไตล์มีอะไรแบบไหนยังไงไหมฮะมีครับบอกความชอบไปเลยเป็นคนชอบอย่างนี้อย่างนี้อะไรครับแล้วก็พี่รอยก็จับทางเลยว่าแบบโอเคแบบโมเดิร์นคอนเทมเป็นสีแบบเข้มๆหน่อยแต่ว่าไม่ได้เข้มสุดต้องมีแซมแบบว่าสีไม้สีหนังอะไรเข้าไปเพราะว่าชอบไม้ชอบหนังชอบอะไรเงี้ยครับแล้วก็ชอบบ้านดำแต่ต้องไม่ดำสุดอะไรอย่างนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือบอกพี่ลอยไปเลยว่าแบบชอบแบบมีฟังก์ชันในใจไว้แล้วว่าคือข้างล่างห้องล่างสุดจะเป็นห้องที่ทุกคนต้องผ่านนะครับเป็นห้องรับแขกหลักนะครับแล้วก็จะขึ้นมา1ชั้นเพื่อมาเป็นห้องอัดนะครับก็เลยแบบอย่างฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆเลยเช่นรองเท้าเนี่ยครับก็คือบอกพี่ลอยเลยว่าอย่างผมเนี่ยจะถอดรองเท้าชั้น3กับชั้น4 1กับ2ก็จะเป็นชั้นที่แบบเหมือนออฟฟิศกึ่งออฟฟิศอะไรเงี้ยครับคนที่มาก็จะค่อยๆลดลงนะครับก็คือชั้น3ก็จะเริ่มเป็นแบบ private แล้วทำแบบ private แล้วผมกับแม่ทางที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วชั้นสุดท้ายก็เป็นผมคนเดียวแล้วอะไรเงี้ยครับมันก็จะค่อยๆแบบลดทอนลงครับจริงๆก็ถือว่ามีฟังก์ชันที่ชัดเจนมาก่อนเลยนะใช่ครับแล้วก็ช่วยให้เราดีไซน์แบ่งได้ง่ายขึ้นใช่โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มดูบ้านหลังนี้โดยที่ให้บิลลี่กับรอยพาไปดูชั้น1กันนะครับได้เลยครับ ตอนนี้บิลลี่กับรอยก็พาลงมาชั้น1นะครับอันนี้จะเป็นส่วนของทางเข้าหน้าบ้านเลยนี่เป็นประตูทางเข้าหลัก
แล้วก็มันจะมีประตูบานเลื่อนอีกด้วยซึ่งสามารถเปิดเชื่อมกันได้ ครับ ครับ เดิมทีด้านหน้ามันก็จะเป็นพื้นที่จอดรถ2 คันนะครับซึ่งเราก็ยังคงเก็บฟังก์ชันนี้ไว้นะครับฟังก์ชันหลักของพื้นที่บริเวณหน้าบ้านแล้วก็ด้านข้างเราก็ดีไซน์ให้มันมีเหมือนกับคล้ายๆเป็นม้านั่งนะครับแต่ว่ามันจะเป็นม้านั่งที่เป็นปูนหมดเลยนะครับซึ่งเดิมทีตรงเนี้ยมันจะเป็นสวนเฉยๆนะครับเราก็พยายามจะคิดว่าบรรยากาศตรงบริเวณเวิร์กหน้าบ้านตรงเนี้ยก่อนที่เราจะแลนเข้ามาในพื้นที่อาคารเราอยากให้แบบมันดูแบบมีความผ่อนคลายนิดนึงถ้าพี่แก๊ปลองดูมันก็จะมีพวกวัสดุอะไรที่เราแบบพยายามจะเอามาช่วยสร้างบรรยากาศมันจะมีแบบอย่างด้านหลังก็จะเป็นแบบลักษณะของอิฐช่องลมนะครับแล้วก็ทีนี้เราก็มีความสนใจเรื่องแบบความดิบของวัสดุอยู่แล้วเพราะมันจะเป็นคอนเซปต์ของหลังนี้ด้านล่างของที่นั่งตรงนี้เราก็จะใช้เป็นคล้ายๆกับเป็นอิฐเหมือนกันนะครับแต่เราโชว์สันข้างมี texture ของความเป็นแบบเว้าเข้าไปอะไรเงี้ยมันก็ได้ริ้วลายอะไรบางอย่างซึ่งเสน่ห์ของพวกวัสดุที่มันดิบๆพวกนี้ถ้าเราเลือกใช้ให้ถูกมันจะในความไม่เรียบร้อยพอมันแบบอยู่ด้วยกันเป็นแบบยูนิตเยอะๆแล้วว่ามันจะได้แบบความแบบสวยงามบางอย่างที่แบบดูเป็นธรรมชาติด้วยครับแล้วมันก็ได้ครีเอทลวดลายอะไรบางอย่างของแบบชิ้นงานขึ้นมาประมาณนั้นครับก็ถือว่าเป็นแพทเทิร์นที่น่าสนใจเลยนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเวลาเราเข้ามาเนี่ยพี่ว่าโซนด้านหน้ามันก็เหมือนเป็นอินโทรประมาณนึงว่าแบบเฮ้ยบ้านหลังเนี้ยมันมีความดำๆเข้มๆจากฟาสาดนะแล้วพอสุดพื้นที่ส่วนแรกก็เป็นปูนอิฐมาเลยซึ่งพอนำเข้ามาด้านในที่เราเห็นกันอยู่นี้เนี่ยมันก็เป็นแบบฟิลอินดัสเทรียลเป็นอย่างที่ตั้งใจไว้ใช่ไหมใช่ครับเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันถึงอินทีเรียด้านในนี้นะครับจริงๆโจทย์ตอนแรกที่บอกว่าบิลลี่ส่ง reference ไปให้เนี่ยคือมันเป็นดิบๆแบบนี้ไหมฮะหรือว่าส่งรูปเป็นประมาณไหนไปฮะเหมือนถ้ารวมๆผมจะส่งเป็นค่อนข้างแบบเป็นดิบๆบ้างเป็นไม้บ้างเป็นเข้มๆบ้างอะไรครับเป็นผมว่าจะเป็นรวมๆ3อย่างเนี่ยครับแล้วเราก็มาเฉลี่ยมันอะไรเงี้ยพี่ลอยเองก็มีไอเดียว่าจะให้มันดิบสุดและขึ้นไปโฮมมี่สุดอะไรตามฟังก์ชันที่เราวางไว้อะไรเงี้ยครับก็เป็นอย่างนั้นจริงๆครับโทนตอนแรกที่ลอยวางไว้เนี่ยมันดิบประมาณไหนที่รู้สึกว่าอาจจะโอเคกับเจ้าของด้วยหรือว่าจริงๆบิลลี่ก็แบบเต็มที่ได้เลยฮะจริงๆบิลลี่ค่อนข้างเปิดกว้างใช่ตอนแรกดิบไม่พอตอนแรกไม่พอด้วยเราต้องเพิ่มกันตอนแรกมันมีฝ้าปกติมีฝ้าอย่างเงี้ยครับแล้วเราก็รื้อเอาฝ้าออกเลยตอนเอาออกเนี่ยลุ้นมากเพราะว่าเราไม่รู้ว่าข้างในมันจะเป็นยังไงครับแต่พอปรากฏว่าพอรื้อออกมาปุ๊บแล้วแบบคือชอบเลยมันเป็นดิบที่กำลังดีมากหมายถึงว่ามันไม่ได้ดูเรียบร้อยจนเกินไปแล้วมันก็ไม่ได้ดูเลอะเทอะจนเกินไปอะไรเงี้ยประมาณนั้นพอแกะออกมาปุ๊บก็รู้สึกว่าโอเคได้แล้วอันนี้มันน่าจะเป็นฟีเจอร์ที่แบบเราพึ่งพามันได้ในงานดีไซน์ทีนี้พอมันต่อเนื่องมาถึงผนังนะเราก็เชื่อว่าผนังของบ้านเดิมมันน่าจะเป็นฉาบเรียบทาสีปกติอะไรอย่างนี้อันนี้มันเลยเป็นสิ่งที่เราต้องทำขึ้นมาใช่ครับถ้าพี่แก๊ปดูมันจะมีฝั่งนี้ใช่ไหมครับที่อยู่ด้านหลังบิลลี่กับฝั่งนั้นฝั่งนั้นซึ่งคนละแบบกันนะคนละแบบกันใช่ครับอย่างอันนี้มันก็จะไม่ได้มันจะมีความนูนต่ำของตัวผิวสัมผัสด้วยครับแล้วมันก็จะมีความลุคเนี่ยมันจะคล้ายๆปูนเลยครับแต่มันเป็นวิธีการฉาบผิวครับซึ่งจริงๆคือเป็นสี texture ใช่ไหมใช่สี texture ซึ่งมันก็จะแบบมีความแบบไม่สม่ำเสมอกันบ้างของตัวพื้นผิวมันนะครับส่วนฝั่งนั้นก็ลักษณะเทคนิคคล้ายๆกันแต่ว่าฝั่งนั้นเราจะใส่ลูกเล่นนิดนึงคือมันเป็นคล้ายๆกับไม้แบบเหมือนเป็นลายไม้แบบเป็นลายไม้แบบให้มันดูเป็น accent wall ของจุดนี้นิดนึงนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วคือเป็นสี texture เหมือนกันใช่ครับใช่ครับจริงๆต้องเล่าว่ามันจะต้องเหมือนกันตั้งแต่แรกแต่ตอนทำแล้วตอนเขายังทำไม่เสร็จเขาทำฝั่งนี้เสร็จก่อนแล้วฝั่งนี้ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่แล้วก็รู้สึกกันว่าเห็นด้วยหมดเลยว่าเฮ้ยปล่อยไปแบบนี้ดีกว่าสวยดีอย่างนี้ครับไม่เหมือนกันก็เท่ดีครับตอนแรกฝั่งนี้ต้องเป็นแบบนี้ต้องแบบนี้ใช่ครับงั้นแสดงว่าวิธีทำคือเขาก็จะทำให้เป็นลักษณะ texture แบบนี้ก่อนแล้วค่อยหาอะไรมาทำให้มันเกิดเป็นลักษณะลายไม้เหมือนอันนี้คือเตรียมงานนะครับใช่เหมือนเป็นเบสแล้วก็ถ้าจะแอดออนอะไรก็ว่ากันประมาณนั้นครับแล้วก็ถ้าเป็นส่วนอื่นๆก็จะอันนี้เป็นผนังสีเทาเรียบๆไปแล้วใช่แล้วก็พอเราลงมาที่พื้นอันนี้พื้นมันจะเป็นลักษณะเป็น SPC ป่ะใช่ครับแต่ว่าเป็นลายก้างป่าใช่แน่นอนว่าวัสดุที่เป็น SPC หรือว่ากระเบื้องยางที่เรารู้จักกันเนี่ยมันก็ค่อนข้างคงทนอยู่แล้วด้วยนะครับแล้วก็สมมุติยิ่งเฉพาะงานรีโนเวทเนี่ยการใช้สิ่งเนี้ยมันก็จะทำให้การปรับเปลี่ยนพื้นอะไรเงี้ยมันทำได้ค่อนข้างง่ายนะครับตรงเนี้ยมีอะไรที่แบบลอยกับพี่อยากเสริมไหมฮะ
ผมรู้สึกว่าชอบเล่นสีให้มันมาจากอ็อบเจกต์อะครับแบบเฟอร์นิเจอร์หรือจะเป็นของตกแต่งก็ได้อย่างตรงนี้จะเป็นภาพวาดของพี่สาวนะครับ อ๋อนี่ของพี่สาวเลยนะ พี่สาวเป็นคนวาดครับจริงๆคืออยากจะห้อยเพิ่มในอนาคตด้วยครับตรงนี้เป็นแบบโชว์เคสงานพี่สาวนะครับจริงๆอยากจะเติมสีตรงนี้อีกอะไรเงี้ยครับแล้วก็อาจจะตรงโน้นด้วยอะไรเงี้ยครับในอนาคตแล้วอย่างปกติแล้วพี่สาวก็คือวาดเป็นศิลปินแบบว่าที่เป็นศิลปินวาดภาพแล้วก็ทำพวกกราฟิกดีไซน์เป็นครีเอทีฟอาร์ติสต์ด้วยครับแล้วก็ล่าสุดทำปกอัลบั้มทิลิเบิร์ด2 บั้มด้วยมีแบบขายสามารถติดต่อได้ภาพนี้ขายครับภาพนี้ก็ขายภาพนี้ขายครับแล้วที่จะห้อยก็ขายครับโอเคติดต่อได้เลยครับผมเดี๋ยวติดต่อเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวให้ขึ้นให้นั้นเดี๋ยวจากตรงนี้เดี๋ยวให้บิลลี่กับรอยพาไปดูส่วนกินข้าวนิดนึงนะครับได้ครับก็เดินลึกต่อเข้ามาด้านในของชั้น1นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าด้วยความที่ทาวน์โฮมนี้มันหน้ากว้าง8 เมตรจริงถือว่ากว้างเหมือนกันนะใช่ครับแล้วก็ชั้น1ที่รอยบอกคือลึก15ใช่ครับมุมด้านหลังของพี่แก๊ปกับรอยแล้วก็บิลลี่ตอนนี้มันก็จะเป็นส่วนทานอาหารครับซึ่งก็เป็นโซนปาร์ตี้อะนะบิลลี่ครับใช้ปาร์ตี้เพื่อนๆปาร์ตี้ประชุมแล้วก็กินข้าวเวลาทำงานครับใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่ากินกับที่บ้านกันเองกับคุณแม่ก็จะเป็นข้างบนเลยใช่ไหมใช่ครับครัวจริงๆจะอยู่ข้างบนครับอันนี้จะเป็นแบบว่าแค่เคาน์เตอร์นิดหน่อยแล้วก็โต๊ะที่ใหญ่กว่าข้างบนครับพอรับคนได้มากกว่าครับถ้าพี่แก๊ปสังเกตดูพื้นที่ด้านหลังทั้งหมดตรงเนี้ยมันจะค่อนข้างกดเข้มกว่าเป็นแบบพื้นที่ดำเลยนะใช่จะดำเลยนะครับด้านหลังสุดตรงนั้นน่ะก็จะเป็นอิฐและตอนที่ทำบิลลี่ก็มีความกังวลนิดนึงว่ามันจะมันจะยังไงผนังนี้มันจะได้ไหมอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าถ้าผมว่าชอบไหมครับบิลลี่โอ้ชอบครับอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ตรงแพลนที่ชอบครับตอนนี้เราก็เดินขึ้นมาชั้น2แล้วนะครับรู้สึกอย่างหนึ่งว่าโถงบันไดที่นี่มันกว้างเนี่ยทั้งที่จริงๆมันเป็นทาวน์โฮมใช่ดูแบบเดินสบายมากๆเลยนะฮะเริ่มจากให้บิลลี่เล่าก่อนแล้วกันว่าการที่เราเลือกตกแต่งบริเวณโถงบันไดเนี่ยมันมีแนวคิดมาจากยังไงฮะครับก็อยากให้เห็นว่าผลงานที่ทำมาแล้วก็บรรยากาศคนที่ร่วมงานด้วยผมทำอะไรมาบ้างเต็มไปด้วยสิ่งนั้นเลยอะไรเงี้ยครับแต่พอเข้าไปในห้องอัดปุ๊บจะไม่มีเลยเพราะว่าอยากให้โฟกัสงานไม่อยากให้โฟกัสอดีตอะไรเงี้ยครับเป็นคอนเซ็ปต์อะไรเงี้ยครับก็เลยตกแต่งตรงนี้ให้เป็นอย่างนี้ครับแล้วก็พอถ้าขึ้นไปอีกก็จะเริ่มเป็นแบบภาพพี่สาวภาพเก่าๆของเขาอะไรที่เขาวาดตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยเริ่มเป็นโซนบ้านขึ้นแล้วอันนี้เพราะมันกว้างแล้วมันก็เป็นพื้นที่ที่เราสามารถได้เครียดเพิ่มเติมได้ครับจริงๆเหมือนเลือกที่นี่เพราะว่าบันไดก็ดีมันสำคัญเหมือนกันสำหรับผมแบบว่าบันไดมันเดินสบายจริงๆอะไรเงี้ยครับแล้วในส่วนของการตกแต่งเนี่ยของเดิมก็ไม่น่าจะเป็นสีแบบเข้มๆดำๆแบบนี้ใช่ไหมฮะไม่ใช่เลยครับพี่แอบก็โถงบันไดเนี้ยวัสดุที่เขาเลือกใช้มันค่อนข้างดีอยู่แล้วนะครับเดิมทีทั้งลูกนอนบัวหรือแม้กระทั่งมือจับราวบันไดตรงนี้นะครับมันจะเป็นไม้จริงหมดเลยนะครับแต่ว่าด้วยโทนสีละกันเราอาจจะไม่ค่อยได้คุ้นชินหรือใช้กันแล้วมันจะออกส้มหน่อยเราก็เลยคิดว่าหาวิธีในการย้อมไม้ตรงนี้ให้มันเป็นสีที่เราต้องการนะครับซึ่งอย่างอันเนี้ยที่พี่แก๊ปเห็นก็คือของเดิมหมดเลยครับเราก็แค่ย้อมตัวลูกนอนแล้วก็มือจับให้มันเป็นสีดำนะครับแล้วเราก็ทัชอัพตัวราวกันตกตรงเนี้ยที่เป็นเหล็กตรงเนี้ยให้มันเป็นสีดำนะครับแล้วก็อีกเรื่องที่สำคัญคือตรงบริเวณเนี้ยเดิมทีมันค่อนข้างมืดนะพี่มันไม่ค่อยมีแสงสว่างที่เพียงพอนะครับแล้วพอบันไดดำอีกนิดมืดหนักเลยใช่ทีนี้เราก็สเต็ปถัดมาเราก็เลยมาคิดเรื่องไลท์ติ้งให้ว่าจะถ้าอย่างนั้นเราจะให้ไฟยังไงให้มันใช้งานได้สว่างเพียงพอแบบในแบบไม่อันตรายอะไรเงี้ยเราก็เลยใส่พวกสเต็ปไลท์ครับพี่แก๊ปที่อยู่บริเวณผนังครับมันก็จะเป็นขั้นเว้นขั้นอย่างเงี้ยแล้วก็ไหลยาวขึ้นมาตั้งแต่ชั้น1แล้วก็วนขึ้นไปถึงข้างบนสุดนะครับโอเคฮะแล้วก็มาถึงประตูทางเข้านิดนึงฮะมือจับนี่เป็นแบบเหมือนเป็นคอกีตาร์เลยฮะใช่ครับคุยกับพี่ลอยว่าทำห้องอัดครับก็แบบมีไอเดียนี้แต่แรกว่าคือจะไม่ใช่ตัวนี้จะเป็นตัวนี้อันนี้ครับมี2อันใช่อันนี้คือเป็นอันที่คุยไอเดียนี้แต่แรกก็คืออันนี้คือคอกีตาร์ตัวแรกผมแล้วคุยกันว่าถ้าวันนึงมีห้องอัดอยากเอาเนี้ยมาทำเป็นประตูก็คือตั้งใจไว้ตั้งแต่แรกเลยนะครับแต่พอทำเสร็จปุ๊บ
มันมีด้านเดียว แล้วมันไม่ฟังก์ชันเพื่อนเลยมีคอที่แมทช์กันก็เลยเขาให้มา โอ้โห ครับก็เลยเอามาใช้คู่กันทีนี้ ครับ ครับ โอเคฮะเดี๋ยวให้บิลลี่กับรอยพาเข้าไปด้านในครับ ครับผมใช่ครับ ห้องนี้คือการตกแต่งก็จะสนุกมากขึ้นแล้วก็เป็นตัวตนมากที่สุดนะครับ ครับ แล้วก็ด้านหลังนี่ก็เป็นอันนี้เป็นพวกรางวัลที่ได้รับมานะฮะ ใช่ครับ เต็มไปหมด โอ้โเดี๋ยวให้บิลลี่เล่าก่อนเลยแล้วกันครับว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันก็คือเป็นเหมือนห้องที่มันจะอยู่ก่อนถึงห้องอัด ใช่ครับก็ฟังก์ชันจริง ๆ มันเริ่มจากแบบนั้นครับแบบว่าเป็นห้องรับรองก่อน เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวห้องอัดมันจะคนจะเยอะเกินไปอันนั้นคือเป็นเป้าหมายแรกแต่ทีนี้คือก็เป็นไอเดียลอยๆไว้ว่าอยากหาอะไรให้ห้องนี้เหมือนกันแบบเนี่ยเป็นห้องแบบสังสรรค์ไหมหรือเป็นห้องไว้ฟังเพลงของผมเนี่ยครับมี turntable มีไวนิลข้างบนตรงนี้อะไรเงี้ยครับแล้วก็เป็นห้องไว้อาจจะไว้ดิสเพลย์อะไรต่างๆด้วยครับแต่ว่าก็มันยังลอยๆอยู่สักพักเลยครับยังหาฟังก์ชันในห้องนี้ไม่ได้จนกระทั่งได้ใช้จริงๆครับก็คือได้คนพบว่าห้องนี้คือห้องแต่งเพลงครับใช่ห้องนี้คือห้องเขียนเพลงที่ดีห้องนึงเพราะว่าเวลาเขียนเพลงเป็นบรรยากาศอย่างเงี้ยจะดีกว่าเป็นบรรยากาศห้องอัดแล้วก็เล่นหมากรุกด้วยครับผม แต่หมากรุกนี่คือเป็นคนชอบเล่นจริงๆหรือว่า ใช่ครับผมเล่นหมากรุกจริงๆนะครับ ช ช อ อ บบ เล่ เล่ น นครับ รู้ ใช่ โอเค ใช่เลยมีหนังสือหมากรุกอะไรอย่างงี้ด้วย อ๋อ ใช่ครับ จริงๆมันก็เหมือนมีหลายโหมดแล้ว ใช่ครับ ครับแล้วก็ถ้าให้พูดถึงด้านหลังตรงนี้นึงครับในวิธีการดิสเพลย์ต่างๆอะไรเงี้ยครับ ตอนที่ยังอยู่บ้านเก่าอยู่แล้วพี่ลอยก็ได้ไปนิดนึงก็เห็นเลยว่ามันเริ่มเยอะ แล้วมันไม่มีที่ก็เลยผมกับแม่ก็เลยแบบพี่ลอยครับอยากได้ตู้รางวัลอะไรเงี้ยครับแล้วจริงๆก็คือจริงๆทั้งตู้อ่ะพี่ลอยออกแบบมาเป็นตู้รางวัลหมดเลยแต่ว่าพอมาอยู่จริงแล้วรู้สึกว่ามันก็ยัดตรงนี้ได้พอแล้วก็เลยตรงเนี้ยก็เลยได้เป็นไอเดียว่างั้นเราดิสเพลย์สิ่งที่เราฟังดีกว่าครับผมก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับทุกเดือนก็จะมาเอาเพลงใหม่มาวางอะไรครับสับไปเรื่อยๆโชว์อะไรครับเป็นมูดไหนอยากฟังอะไรเงี้ยครับแล้วก็จะมีซ้ายบนจะโชว์เพลงตัวเอง ต้องลองไว้แม่ชอบบอกว่าทำไมไม่เอาเพลงที่รีเวิร์บมาวางบ้างก็บอกว่าเราวางให้1ช่องไงพอแล้วเป็นช่องฟิกเลยใช่ฟิกซ้ายบนจะเป็นที่รีเวิร์ครับจะฟิกไว้ใช่ครับโอเคครับทีนี้ถามรอยบ้างครับว่าตอนแรกเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนห้องนี้ยังไงบ้างถ้าเทียบกับของเดิมฮะโอเคจริงๆก็ทั้งชั้นเลยพี่แก๊ปเพราะว่าพื้นที่ทั้งหมดของชั้นเนี้ยมันโล่งหมดเลยเขาไม่ได้มีการกั้นห้องอะไรแล้วก็จะมีแค่ห้องน้ำที่อยู่บริเวณด้านหลังอาคารคล้ายๆกับชั้น1ขั้นแรกเลยเราก็แบ่งพื้นที่ชั้นนี้ออกเป็น3ส่วนก่อนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนนี้ก็คือเรียกว่าเป็นเหมือน common area แหละก่อนที่ตรงประตูตรงห้องตรงนั้นนะครับก็จะค่อยเข้าไปเป็นห้องทำเพลงตรงนั้นก็จะเป็นอีกพาร์ทหนึ่งพาร์ทที่2แล้วก็ในห้องเนี้ยมันก็จะมีอีกห้องเล็กๆอีกมุมหนึ่งเอาไว้อัดเสียงนะครับอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องฝ้าพี่แก๊ปอันเนี้ยฝ้าเนี้ยเราก็พยายามจะทำให้มันดูมีกิมมิคอะไรบางอย่างกลิ่นของความแบบคลาสสิกนิดๆแบบกลิ่นเก่านิดนึงอะไรเงี้ยถ้าสังเกตพวกการให้ไฟมันก็จะเป็นเหมือนไฟสมัยก่อนที่เขาชอบใช้กันแบบประมาณนั้นแบบอยากให้ไวบ์ตรงนี้มันเป็นแบบศิลปินหน่อยอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นไม่เก่านะเท่มากเลยใช่แต่แบบเหมือนห้องอัดสมัยก่อนอะไรประมาณเนี้ยประมาณนั้นเข้าใจใช่ประมาณนั้นครับซึ่งพวกของตกแต่งจริงๆเวลาบิลลี่เลือกมาเนี่ยเราเลือกมันเป็นตามความชอบหรือมันเป็นตามอะไรยังไงบ้างเราต้องคิดถึงอินทีเรียหรืออะไรอย่างงี้ไหมฮะพี่รอยจะวางตัวนี้ไว้ให้แล้วครับจะหน้าตาประมาณนี้เลยผมก็แค่ไปหาตามใช่ครับก็ถามเลยพี่รอยว่าตัวนี้ได้ไหมครับตัวนี้เขาบอกวินเทจนะอะไรเงี้ยคุยกันอย่างนี้เลยก็ได้ครับบิลลี่คุ้มก็จัดตัวนี้มาเสร็จปุ๊บเราก็พยายามหาโต๊ะหาอยู่นานครับแล้วก็ตัวนี้ไปเจอเนี่ยครับข้างบ้านเพราะข้างบ้านเป็นแบบขายมือสองพอดีก็เลยได้ตัวนี้มาแล้วก็ที่เหลือก็ตามมาครับก็คืออยากได้ตัวนี้ชอบอยู่แล้วก็เลยคิดว่ามันสีมันไปได้ก็เลยเอามาวางแล้วตัวนี้ตัวสุดท้ายที่เข้ามาคิดว่าเฮ้ยตบสีเขียวไปหน่อยน่าสนอะไรเงี้ยครับแล้วก็พวกนั้นก็เติมเข้ามาภาพวาดของบนโต๊ะอะไรเงี้ยครับตู้พวกนี้อะไรเงี้ยก็มาทีหลังงั้นเดี๋ยวตอนนี้ให้บิลลี่กับรอยพาเข้าไปดูด้านในนะครับก็จะเป็นห้องคอนโทรลรูมหรือว่าห้องทำเพลงกับห้องอัดเสียงนะครับครับอะไรครับตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในห้องทำเพลงแล้วนะครับให้บิลลี่เล่าก่อนเลยว่าตอนแรกเนี่ยเรามีภาพในฝันไว้เป็นยังไงฮะจ
จริงๆอันนี้ก็ใกล้เคียงห้องในฝันมากเลยครับคือผมเป็นคนชอบไม้นะครับแล้วก็อย่างเด็กก็ชอบความเข้มๆดำๆความรัสติกอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็รัสติกเองมันก็มีความติดสีเหลืองๆส้มๆมาเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วก็มันก็สัมพันธ์กับไม้ที่เลือกมาเหมือนกันก็เลยนะครับก็เลยวางไว้ว่าโต๊ะต้องสีนี้ขอบไม้ต้องสีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็พอเจอโซฟาก็หาสีนี้ได้พอดีสีน้ำตาลมันก็เลยแบบลิงก์กันหมดแล้วก็ที่สำคัญมากๆโอ้เป็นโต๊ะยืนได้ครับผมอันนี้ก็เป็นหนึ่งในความฝันถึงแม้ว่าจะบังลำโพงก็ตามแต่ว่าอันนี้ก็เอาเพื่อเออร์โกนอมิกไปก่อนซึ่งจริงๆก็คือมีการทำงานพาร์ทแบบยืนแบบนี้จริงๆด้วยใช่ไหมมีจริงๆครับก็คือเวลาผมต้องทำอะไรแบบediting ยาวๆหรือการจูนเสียงยาวๆเลยที่มันต้องใช้ทำนานๆนะครับหน้าคอมก็คือยืนก็จะเวิร์กกว่าแล้วก็บวกกับว่าเวลาเราอัดนักร้องบ่อยๆครับต้องบิวน้องๆอะไรเงี้ยครับก็ยืนก็ช่วยได้เขารู้สึกว่าเหมือนแบบเรามาด้วยอะไรเงี้ยครับซึ่งจริงปกติโต๊ะที่ปรับระดับได้เนี่ยที่พี่เคยเห็นมันก็จะเป็นเหมือนโต๊ะทำงานทั่วๆไปนะแต่โต๊ะที่มันต้องถูกฟิกมาให้มันมีช่องสำหรับวางอุปกรณ์ต่างๆไม่น่าจะมีใช่ครับมันต้องรับน้ำหนักได้มากๆเลยครับก็คือต้องหาขาอยู่สักพักเลยครับซึ่งนี่คือคัสตอมเองมันจะแบ่งออกเป็น2พาร์ทนะวิลลี่ก็คือเป็นชุดขาแล้วก็ชุดคอนโทรลที่เป็นปรับระดับแล้วเราก็มาอินทิเกรตกับไอตัวงานไม้ที่แกบที่เป็นแบบท็อปแล้วก็ช่องใส่อุปกรณ์ต่างๆของวิลลี่อย่างเงี้ยซึ่งอันเนี้ยก็คือทีมของเราเขาก็เหมือนช่วยแกะแบบตรงเนี้ยครับซึ่งเราก็โคกับบิลลี่แหละครับเพราะบิลลี่เขาจะรู้อยู่แล้วว่าช่องไหนใส่อะไรมีไซซิ่งมีขนาดใช่ครับมาแบบใช้เป็นดิเมนชันในการทำแบบมันจะมีเขาเรียกว่าไซส์มาตรฐานเลยครับอย่างตรงนี้จะเรียกว่า 3U ครับมันก็จะลงอุปกรณ์ 3U ได้พอดีนะครับอย่างตัวนี้ครับ TubeTech ก็จะ 3U พอดีเป๊ะนะครับใช่ครับหรืออย่างพวกนี้อันนี้คือ 1U นี่คือ 2U มันก็จะบวกกันได้ 3U พอดีอย่างนี้เลยครับหรืออย่างตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนลิ้นชักออกมาได้นี่เป็นลิ้นชักคีย์บอร์ดครับครับใช่แล้วก็นี่ก็เป็นลิ้นชักรับไว้เก็บคอมเก็บเอกสารอะไรครับแล้วจริงๆถือว่าตอนที่เรามาทำเนี่ยการที่จะมาทำลักษณะของห้องอัดเสียงห้องทำเพลงในทาวน์โฮมอ่ะมันยากง่ายไงแล้วเรารู้ได้ไงว่าโอเคมันจะได้มาตรฐานตามแบบที่มันควรจะทำนะจริงๆก็ไม่รู้สึกว่าทำในทาวน์โฮมเป็นปัญหาอะไรตั้งแต่แรกนะครับจริงๆคิดว่าดีด้วยซ้ำที่มันอยู่ข้างบนชั้นหนึ่งเพราะว่าน้ำท่วมอะไรอย่างนี้ไม่รู้คิดเป็นเรื่องนั้นเหมือนกันถ้ามันอยู่ข้างล่างจริงๆถ้าท่วมมาเป็นปัญหาเลยนะครับแล้วก็เท่าที่ศึกษามาเหมือนกันครับก็รู้สึกว่ามันก็แค่การปิดห้องมากกว่าครับเหมือนห้องอัดมันมี2เรื่องครับก็คือการ soundproof กับ sound treatment นะครับ soundproof ก็คือการที่เรากั้นให้เสียงข้างนอกไม่เข้ามาเสียงเราไม่ออกไปซึ่งอันนี้ก็สำคัญมากๆกับการไปทาวน์โฮมคือเราต้องไม่รบกวนเพื่อนบ้านจริงๆการที่เลือกที่เนี่ยก็คือคิดไว้แล้วว่าทำสิ่งนี้ได้เพราะว่าที่นี่เขาเคลมว่าเขามีช่องอากาศของแต่ละหลังคือมันไม่ได้ติดกันจริงๆซึ่งมันช่วยได้เยอะสำหรับเรื่องนี้ครับก็เลยเพราะว่ามีตอนบ้านเก่าก็มีปัญหาเรื่องนี้มาตลอดก็เลยอยากจะmake sureว่าเรื่องนี้จะจบที่นี่ไม่มีปัญหาแล้วก็ทำเรื่อง soundproof กันเต็มที่เลยครับสำหรับห้องนี้ห้องนี้จะไม่มีการบันทึกเสียงกลองครับเพราะว่าถ้าเกิดทำกลองชุดเนี่ยมันจะยิ่งกว่านี้ครับมันจะยิ่งต้องเก็บ soundproof หนักกว่านี้มากๆเพราะมันเป็นเครื่องดนตรีที่ดังที่สุดพอไม่มีกลองปุ๊บมันก็เลยสามารถแบบผ่อนคลายได้นิดนึงไม่ต้องขนาดนั้นแต่ก็ได้ระดับหนึ่งอะไรเงี้ยครับก็คือสามารถเปิดลำโพงเสียงเต็มที่ได้ไม่รบกวนใครเลยแม่ไม่ได้ยินอะไรเงี้ยก็โอเคก็คืออยู่ชั้น1ชั้น3ก็ไม่ได้ยินเลยไม่ได้ยินเลยครับแต่ว่าก็เหมือนเจอแล้วว่าเสียงที่ดังที่สุดอีกเสียงหนึ่งคือกีตาร์ไฟฟ้าครับอันนี้แอบได้ยินอาจจะรู้สึกคำๆนิดนึงแม่จะแบบได้ยินอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงอะไรเงี้ยครับแล้วก็อีกเรื่องที่บอกก็คือ sound treatment ครับก็คือการที่ทำให้ซาวด์ในห้องนี้ฟังและเพาะครับการลดเสียงสะท้อนอะไรเงี้ยครับผมให้มันฟังแล้วย่านเทคนิคอลคือย่านไม่เฟดที่สุดอะไรเงี้ยครับได้ยินชัดที่สุดจริงที่สุดก็จะเกี่ยวกับพวกแพนเนลพวกนี้แพนเนลตรงนี้นะครับแล้วก็เฟอร์นิเจอร์เองก็ช่วยมากๆครับมันเลยเขาเลยต้องมีโซฟาตรงนี้กันทุกที่เพราะมันคือการหลักซับเสียงเขาเลยครับabsorb ไปใช่ครับครับหรืออย่างบางทีเราไปเราก็จะเห็นว่าพื้นมันต้องมีแบบบุกพรมหรืออะไรแบบนี้นะใช่ครับแต่นี้จริงๆก็อาจจะไม่จำเป็นขนาดนั้นใช่ไหมก็สำหรับห้อง control room อันนี้ก็คือตอนที่เราวัดค่าเสียงนะพอทำเสร็จปุ๊บพี่ที่ทำคือพี่การแดนมิกสตูดิโอเขาก็มาช่วยทำออกแบบใช่ไหมคำนวณแล้วก็พอเสร็จปุ๊บเขาก็มาคำนวณที่นี่ให้ด้วยเขาจะมีไมโครโฟนแบบเป็นไมค์รอบทิศทางครับแล้วเขาก็จะปล่อยเสียงจากลำโพงแล้วก็วัดค่าสะท้อนเงี้ยครับก็คือวัดแล้วก็เป็นตัวเลขที่พอใจครับแล้วก็ใช้จริงก็พอใจครับห้องนี้รู้สึกว่าโอเคแล้วก็เลยรู้สึกว่าผมไม่จำเป็นเพราะอย่างผมอีกอย่าง
ถ้ามีพรมเดี๋ยวมันจะเลื่อนไม่ได้ อั อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันอีกที่ ครับ ติดอะไรเงี้ยก็รู้สึกจริงๆแค่เนี้ยพอแล้วอะไรเงี้ยครับ ครับทีนี้ถ้าเราพูดถึงเรื่องการตกแต่งเพิ่มเติมเช่นฝ้าหรืออย่างลักษณะของตัวนี้ที่มันติดผนังอยู่หุ้มไว้อยู่ อันนี้คือมันเป็นเฉพาะแค่เรื่องการตกแต่งหรือเป็นอะไรยังไง อ๋อก็ฟังก์ชันด้วยครับอย่างที่บอกมันคือการsound treatment ครับ sound จริงๆลืมบอกอันนี้ก็อันใหญ่เลย ครับ มันเรียกว่าคลาวครับมันก็คือแผงของข้างบนครับก็คือสะท้อนข้างบน ครับ ใช่ครับมันเหมือนห้องอัดมันจะต้องดีไซน์ให้จากจุดที่เป็นลำโพงโต๊ะครับต้องอยู่ตรงกลางนี่ใช่ไหมครับแล้วก็ทุกอย่างค่อยๆบานออกนะครับมันก็เลยคลาวเองมันเลยต้องหน้าตามันเลยต้องโค้งอย่างนี้ค่อยๆออกมาใช่ครับ เหมือนลักษณะเวลาเราไปโรงหนังไปหอ ใช่ ประชุมอย่างนี้ ใช่ ไหม เลยครับใช่เป็นโรงหนังเหมือน ครับ ห้องฟังเพลงอะไรเงี้ยครับมันจะประ วอ มา ล ณ ลุ่มมันก็จะค่อยๆ ใช่ครับเพราะว่ามันเหมือนตามเทคนิคคือจะต้องไม่มีอะไรขนานนะครับเพราะว่าเวลาขนานปุ๊บเสียงมันจะแคนเซิลกันมันเลยต้องนิดหนึ่งเป็นแบบสี่เหลี่ยมแปลกๆข้างหมูอะไรเงี้ยครับ ฮะ ใช่อีกอย่างที่เป็นฟังก์ชันด้วยและ ครับ เป็นลายเซ็นพี่รอยด้วย ก็คือเบสแทร็ปครับเบสแทร็ปก็คือจะอยู่ตรงมุมห้องเนี่ยครับ ครับ ซึ่งห้องนี้มันก็มีเบสแทร็ปที่ซ่อนครับไม่ได้โชว์แล้วก็โค้งครับนั่นแหละลายเซ็นพี่รอยมันโค้งครับเนี่ยห้องนี้มันโค้งครับผมใช่ซึ่งก็คือเบสแทร็ปก็คือมันคือจุดที่กำจัดให้เบสไม่ไปกองตรงนั้นครับผมนะครับไม่งั้นเบสมันจะแล้วมันก็จะบวมเบสจะไม่จริงอีกอย่างเงี้ยครับ แต่ว่าบางทีพี่ไปพวกห้องอัดหรือห้องทำเพลง เราก็เห็นว่าผนังเขาก็เป็นเหลี่ยมๆก็มีหมือนกัน เขาจะส่วนใหญ่เขาจะเป็นแผงแล้วก็จะหักเป็นเหลี่ยมครับแต่ว่าพี่ลอยทำและทำเป็นโค้ง โค้งไปเลย เนี่ยครับอย่างตรงเนี้ยก็จะเป็นโค้งและโชว์ม่านด้วยอะไรเงี้ยครับก็รู้สึกว่าเท่มากเลยตรงนี้ครับมันจะมองแล้วรู้สึกว่าห้องแบบไม่มีขอบ ไม่มีขอบใช่ โอเคเลยฮะแล้วอย่างถ้าถามลอยว่าแล้วในเชิงการที่เราจะจัดการเรื่องเสียงมันต้องช่วยยังไงบ้างไหมเพราะว่าพอมันเป็นทาวน์โฮมอย่างเมื่อกี้บิลลี่บอกแล้วว่าผนังของเพื่อนบ้านมันอาจจะเป็นผนังที่มีแกลบตรงกลางใช่ไหมคะแล้วเราต้องเพิ่มอะไรอย่างอื่นด้วยไหมฮะจริงๆก็มีครับผนังตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเนื้อในไส้ในของมันนะมันจะมีวัสดุเป็นฉนวนอยู่ตรงกลางนะครับมันก็จะช่วยเรื่องแบบเสียงที่ไม่ไปรบกวนบริเวณโดยรอบหรือห้องอื่นๆภายในบ้านหรือว่าพื้นที่ข้างเคียงประมาณนั้นครับ แต่อย่างผนังตรงนี้เราเห็นก็คือมันก็จะเป็นลักษณะของผนังเบา ใช่ มีโครงข้ามอะไรอย่างนี้ ใช่ครับแล้วเราก็สิ่งนั้นเราก็จะฟิลเก็บไปเลยมันก็จะซีลอยู่ในรอบห้องนี้ทั้งหมด มันคล้ายๆสร้างห้องในห้องนะครับ สร้างห้องได้ ให้มันลอยอยู่อะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ ใครที่มีแพลนอยากจะทำห้องสตูดิโอห้องอัดเสียง ห้องทำเพลง ห้องไลฟ์สตรีมหรือว่าห้องแคสเกมนะครับผมแนะนำให้เลือกใช้ฉนวนกันเสียงของ Rockwool รุ่น Safe and Silent เหมือนบ้านหลังนี้เลยนะครับแล้วก็แนะนำให้มีการพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ของทาง Rockwool ก่อนด้วยนะครับปรึกษาได้เลยฮะว่าเราจะทำห้องแบบไหนใช้ทำกิจกรรมอะไรบ้างแล้วก็ตัวห้องเนี่ยมีขนาดความสูงเท่าไหร่นะครับเขาจะมีการคำนวณค่า STC หรือว่า Sound Transmission Class นะครับซึ่งก็จะเป็นค่าที่บอกถึงประสิทธิภาพการกันเสียงมาให้เราเลยครับแล้วก็จะบอกด้วยนะครับว่าเราควรใช้ฉนวนรุ่นไหนยังไงครับฉนวนกันเสียงของ Rockwool เนี่ยจะผลิตจากหินภูเขาไฟนะครับก็คือหินบาซัลต์แล้วก็หินโดโลไมต์นะครับจากนั้นก็ถูกนำมาปั่นเป็นเส้นใยนะครับแล้วเขาก็จะเรียกว่าฉนวนใยหินนะครับซึ่งมีความปลอดภัยต่อการใช้งานนะครับแต่หลายๆคนเองเนี่ยก็จะเข้าใจผิดครับว่ามันเป็นแร่ใยหินหรือว่าแอสเบสทอสนะครับก็เลยไม่กล้าใช้งานทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมันปราศจากแร่ใยหินนะครับไม่เป็นอันตรายแล้วก็ผ่านการพิสูจน์จาก IARC หรือสถาบันวิจัยมะเร็งนานาชาติแล้วว่าไม่ก่อให้เกิดมะเร็งครับคุณสมบัติของฉนวนใยหินเนี่ยก็คือสามารถดูดซับเสียงช่วยลดเสียงสะท้อนแล้วก็ป้องกันเสียงทะลุผ่านได้อย่างดีเยี่ยมนะครับเนื่องจากมีโครงสร้างเส้นใยที่หนาแน่นแถมยังทนความร้อนได้สูงถึง 1,000 องศาเซลเซียสนะครับไม่ติดไฟมีความคงทนไม่ยุบตัวไม่ดูดซับความชื้นแล้วก็มีอายุการใช้งานที่ยาวนานครับในส่วนของการติดตั้งก็ทำได้ง่ายนะครับเราสามารถจะใช้คัตเตอร์เนี่ยกรีดแล้วก็ตัดแบ่งขนาดได้ตามโครงคร่าวโลหะของผนังเบาเลยนะครับฉนวนกันเสียงและฉนวนกันความร้อนของ Rockwool เนี่ยสามารถนำไปใช้กับงานฝ้าเพดานหรือการกั้นผนังห้องแบบ drywall ผนังก่ออิฐมวลเบาหรือผนังก่ออิฐแดงก็ได้ครับแบรนด์ Rockwool เนี่ยจะได้รับฉลาก CFP นะครับหรือว่า Carbon Footprint of Product ครับที่แสดงให้เห็นว่าผลิตภัณฑ์ของ Rockwool เนี่ยจะลดการปล่อยคาร์บอนเข้าสู่ชั้นบรรยากาศนะครับนอกจากนั้นเขายังมีโครงการ Rock Cycle ครับที่เขาเอาฉนวนที่ไม่ใช้แล้วที่ไม่ผ่านการปนเปื้อนเนี่ยมา recycle ใหม่ครับแล้วก็เกิดมาเป็นฉนวนใหม่ที่มีประสิทธิภาพนะครับซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็ช่วยลดขยะฝังกลบได้เป็นอย่างดีแล้วก็ช่วยลดภาวะโลกร้อนอีกด้วยนะครับใครที่สนใจฉนวนใยหินของ Rockwool สามารถหาซื้อได้ที่ Home Pro Mega Home ไทยวัสดุนะครับหรือติดต่อไปได้ตามช่องทางที่ผมขึ้นให้บนหน้าจอรวมถึง description ใต้คลิปด้วยครับส่วน
รื่องออกแบบแบบพี่แก๊ปสุดท้ายแล้วโอเคพอเราได้พื้นที่รวมแล้วเราก็มาค่อยใส่ลูกเล่นและไฟสตริปตรงนี้หรือว่าไฟที่อยู่ข้างรอบๆที่เป็นสีแสงอะไรเงี้ยเพราะว่าตอนนั้นก็คุยกับบิลลี่ก็บอกว่าถ้ามันมีสีได้ก็น่าจะดีเพราะว่าจริงๆเวลาแต่งเพลงอะไรใช่ไหมแอมเบียนในห้องมันก็ต้องบิวหน่อย ใช่ก็ส่งผลนะใช่ วายโชว์เลยโชว์ครับก็คือมันจะมีผมก็จะเซตไว้หลายๆวายมันก็จะแบบค่อยๆแบบมืดลงอะไรเงี้ยครับใช่มืดลงอีกนะครับมืดสุดก็คืออันนี้แต่นี่เราไม่มืดมากเพราะว่าเราเปิดดาวไลท์อยู่ถ้าปิดดาวไลท์จะเป็นอย่างนี้ใช่ครับแล้วก็ถ้าไล่ขึ้นมาใหม่อย่างนี้แล้วก็อย่างนี้ครับแล้วก็จะมีโหมดผมเรียกว่าโหมดหาของไฟเคลียร์ใช่สว่างสุดเลยอันนี้คือ 100% ครับอันเนี้ยที่อันแรกอันนี้คือ60เองครับมันสว่างมากครับไฟเนี่ยสตรีมนี้มันสุดยอดซึ่งอันนี้คือ default ไหมเป็นซีน default อันนี้คือ default ครับอันนี้คือ welcome ไฟ welcome ซึ่งเราจะอยู่กับแบบนี้บอกบ่ายสุด80% เลยเวลาแค่บางทีบางจังหวะผมก็จะแค่มาโหมดนี้อันนี้คือโหมดอะไรโหมดเพลงแบบไหนโหมดเริ่มให้นักร้องโฟกัสมันจะเริ่มมืดขึ้นห้องนี้มันเป็นห้องที่ต้องแยกไฟกับทางหลังนะใช่เพราะว่าใช่เพราะเป็นเรื่องเสียงครับผมเพราะว่าสัญญาณไฟมันต้องคลีนอะไรเงี้ยครับมันเลยเป็นห้องที่มีเบเกอร์แยกชั้นระบบไฟต้องเฉพาะเลยครับแล้วก็มีกราวแยกจากทางหลังแล้วก็มีสเตเบไลเซอร์ทำการคลีนไฟให้วัดไฟให้ทั้งชั้นทั้งห้องแยกอะไรเงี้ยครับซึ่งอันนี้คือมันเป็นแบบเหมือนเป็นสแตนดาร์ดเลยว่าถ้าคุณจะทำห้องอัดแบบนี้ใช่ครับคุณควรต้องมีระบบไฟแยกถ้าจะทำแบบห้องอัดแบบ proper ซีเรียสอันนี้คือเรื่องสำคัญมากๆเรื่องหนึ่งไม่งั้นคือสัญญาณอัดมาจะไม่ได้เลยครับมันจะจีมันจะไม่เพาะไม่สะอาดครับผมมันซีเรียสถึงขั้นว่าจริงๆต้องเอา stabilizer ไปผูกกับ channel ที่เราเลือกว่าจะเป็น channel ทำงานนะก็คือแบบเหมือนต้องเลือกครับว่าปลั๊กรูเนี้ยแล้วเราต้องเอา stabilizer ไปทำตั้งแต่แรกแล้วก็รูเนี้ยคือรูที่เสียบอุปกรณ์ทำเพลงรูนู้นคือรูที่เสียบเครื่องดูดความชื้นเสียบอื่นๆที่ไม่เกี่ยวอุปกรณ์ทำเพลงแยกชัดเจนเลยเครื่องใช้ไฟฟ้าทั่วไปก็เป็นอีกอันนึงเลยใช่ครับอีกเรื่องนึงที่เป็นคาแรคเตอร์ของห้องนี้เลยก็คือนู่นแหละลายของบิลลี่เขาต้องเรียกว่า optical illusion นะโอเคเป็นเหมือนภาพลวงตาใช่ optical illusion ใช่ซึ่งจริงวัสดุนี้มันคือเป็นอะไรเป็นผ้าครับข้างในมันก็จะเป็นวัสดุที่ช่วยเรื่องเสียงนะครับเนื้อในที่เราหุ้มมันไว้นะครับแค่เอาผ้าลายอะไรก็ได้มาคุมเล่นกับมันได้มันจะเป็นการสะท้อนอีกทีนึงอย่างถ้าเกิดตรงไม้เงี้ยครับก็คือเนี่ยพี่การก็จะคำนวณไว้ว่าแต่ละรูของมันก็คือเป็น1ความถี่นึงอะไรเงี้ยครับครับมันก็มีทั้งรูที่บางทีปิดไปแล้วก็เปิดโล่งด้วยใช่ไหมใช่ครับตื่นไม่ตื่นกลางตื่นลึกใช่มันเป็นคำนวณมาแล้วครับแล้วก็ส่วนใหญ่ที่ห้องอัดจะต้องตรงด้านแรกที่ต้องเป็นอันเนี้ยเพราะว่ามันน่าจะเป็นด้านที่กระทบแรกเพราะว่าลำโพงเสียงมาจากตรงนี้ตรงเลยใช่ครับเลยต้อง diffuse ตรงนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็คือการกระทบสะท้อนอีกทีหนึ่งออกมาอะไรเงี้ยครับอย่างอันนี้ก็ตอนที่เราได้โจทย์มามันก็คือหน้าตาเนี่ยพี่แกมันก็จะแบบว่าเราจะใช้มันยังไงแบบว่าเพราะว่ามันก็ดูแบบมีความยุบยับของตัวเอลิเมนต์อยู่อะไรเงี้ยสุดท้ายเราก็เลยโอเคไม่มีปัญหาใช้ได้แล้วก็ฉาบสีเดียวกับผนังไปเลยก็กลืนไปแล้วมีจุดไหนเพิ่มเติมอีกไหมที่เราควรจะต้องคิดถึงเวลาถ้าเกิดจะทำห้องอัดเสียงแบบนี้สำคัญมากๆเลยนะครับห้องผมจะมี2อย่างคือประตูกับหน้าต่างครับประตูนี่ปกติครับก็คือทุกห้องก็มีประตูอยู่แล้วแต่ว่าประตูของห้องผมจะไม่เหมือนห้องอัดห้องอื่นนิดนึงเพราะว่าเราจะทำให้มันเหมือนประตูธรรมดาห้องอัดปกติจะแบบประตูใหญ่ๆเลยนะเปิดยากหรือไม่ก็ที่เป็นประตูเหมือนอารมณ์ประตูหนีไฟเป็นเล็กๆไปเลยใช่ก็จะอีกแบบนึงแต่ว่าห้องผมจะเหมือนประตูทุกห้องเลยหน้าตาเหมือนกันเป๊ะแต่หนัก100 โลครับมีทรายเต็มเลยครับคือข้างในตรงกลางเขาจะเรายัดทรายเข้าไปเพราะว่ามันต้องให้มันมีน้ำหนักแล้วก็ให้มันกันเสียงครับแล้วก็ขอบยางของประตูนะครับทำให้ประตูเนี้ยปิดยากนิดนึงเหมือนมันซีลสนิทเลยก็คือสุดท้ายก็ยากอยู่ดีแต่ยากอีกแบบนึงแล้วมันต้องใช้แรงในการปิดครับแล้วก็พอปิดปุ๊บมันก็จะเงียบกริบอะไรเงี้ยมันจะหนักมากนะครับอันนี้ก็สำคัญถ้าเกิดว่าใครเคยไปห้องอัดก็จะรู้ว่ามันมีผลเยอะมากใช่ครับแล้วก็การมีหน้าต่างในห้องอัดเนี่ยจริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่ว่าเป็นเรื่องที่ใช้งบประมาณเหมือนกันถ้าจะเอาเซฟประหยัดงบแล้วก็พูดอีกย้ำว่าต้องเซฟก็คือไม่มีหน้าต่างดีกว่าครับแต่ว่าเวลามันมีข้อดีครับก็คือมันระบายอากาศได้เพราะห้องอัดมันจะ
มันจะชอบอับชอบเหม็นอะไรเงี้ยครับ ใช่ครับ ได้แสงด้วยครับเพราะว่าห้องอัดมันไม่มีแสงเลยจริงๆบางทีเราทำเพลงเงียบอีกบางทีผมออกมาไงครับพายุถล่มอยู่ผมไม่รู้เรื่องเลยเพราะมันเงียบจริงๆอะไรเงี้ยมันไม่รู้เรื่องเลยบางทีก็คือแบบมีหน้าต่างทำให้เราได้เห็นว่าฝนตกอยู่อะไรเงี้ยครับแต่ว่าจะมีหน้าต่างได้หน้าต่างคือก็ต้องคัสตอมอีกครับมันเป็นหน้าต่างของมันอย่างพวกกระจกอะไรมันก็ต้องมีใช่ไหมถ้ามันจะแบบหนาตึบสำหรับที่แบบเก็บเสียงจริงๆแบบล็อกครึชอะไรเงี้ยครับอย่างนั้นเลยครับแล้วก็มีราคาครับนิดนึงเป็นแสนโอ้โหใช่ครับตอนนี้บิลลี่กับรอยก็พาขึ้นมาชั้น3แล้วนะครับซึ่งชั้น3ชั้น4อย่างที่บอกไว้ก็คือเป็นพื้นที่แบบส่วนตัวของเราแล้วใช่ครับจะเป็นliving space ครับก็จะโฮมมี่ขึ้นทันทีเป็นบ้านขึ้นแล้วจะไม้ขึ้นจะเริ่มไม่ดิบจะเริ่มรัสติกแล้วครับความรัสติกมันน้อยลงตามเลเวลนะใช่ครับน้อยลงเรื่อยๆครับอย่างตรงนี้ก็คือเป็นมุมที่บิลลี่ทำอะไรบ้างฮะโดยปกติในแต่ละวันนะฮะก็ลงมาเจอแม่ครับกินข้าวครับอยู่กับแม่ถึงแม้มันจะไม่ใช่เป็นแบบครัวปิดก็ตามแต่ว่าเราก็ทำอาหารจริงจังเลยใช่ไหมฮะครับก็ทำทุกอย่างครับก็มีเครื่องดูดควันอะไรเงี้ยครับถ้าไม่พอก็ต้องเปิดหน้าต่างช่วยเอาอะไรเงี้ยครับแล้วก็มีครับมีเตาอบจริงจังไมโครเวฟจริงจังข้างหลังก็เป็นโซนซักล้างครับมีห้องน้ำคุณแม่แล้วก็ห้องคุณแม่อีกฝั่งนึงครับบริเวณฝั่งหน้าบ้านก็จะมีห้องนอนคุณแม่ใช่ไหมใช่ครับห้องแม่จะมีลูกเล่นทุกที่ห้องแม่จะตกแต่งแบบฉีกจากบ้านนี้เลยครับก็คือห้องแม่เข้าไปจะเขียวเลยเรียกว่าเขียวหัวเป็ดเป็นสีโปรดของคุณแม่นะฮะใช่ครับแม่เขาอยากได้บ้านสไตล์แบบอังกฤษนะครับผู้ดีอังกฤษที่แบบเขียวบวกไม้น้ำตาลเข้มเท่ๆครับโทนของการตกแต่งหรือไอเดียมันก็จะลดดีกรีความพลาสติกลงมันจะเริ่มเป็นส่วนผ้าใสขึ้นให้มันอยู่ง่ายอยู่สบายครับแต่เราก็ยังคีปคอนเซปต์เรื่องของ mood and tone ที่มันจะคอนทินิวขึ้นมาอยู่นะครับถ้าที่แกสังเกตดูพวกโทนสีไม้หรือโทนสีเทาอะไรเงี้ยก็จะมีความรีเลทกับพื้นที่อื่นๆอยู่แล้วครับแต่ว่ามันจะถูกทอนความดิบลงแล้วนะครับให้มันเรียบขึ้นแล้วผนังทั้งหมดก็จะเป็นเทาหมดเลยแต่ก็เป็นผนังเรียบๆทาสีใช่ครับแล้วก็คัดคอนทราสต์ด้วยแบบแมททีเรียลที่เป็นพื้นที่เป็นอาจจะเป็นไม้ที่มันดูมีลายเสี้ยนหรือตานะครับรวมถึงพวกประตูหรือว่าฟินิชชิ่งบนบิวอินบางส่วนที่เป็นไม้เนี่ยเราก็จะใช้วัสดุที่มันมีรายละเอียดนิดนึงไม่งั้นมันจะแบนไปนิดนึงแล้วก็ต้องการเพิ่มมิติของการออกแบบโดยที่พวกไม้พวกนี้เราก็จะเลือกไม้ที่มันมีลวดลายของมันตอนนี้ก็ขึ้นมาที่ชั้น4ชั้นบนสุดแล้วนะครับซึ่งก็เป็นพื้นที่ห้องนอนพื้นที่ส่วนตัวของบิลลี่เลยนะครับให้บิลลี่เล่าให้ฟังครับว่าตอนแรกเนี่ยอยากให้ห้องนอนเป็นแบบไหนฮะตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันจะดีขนาดนี้นะครับแต่ว่ามีโจทย์ให้พี่ลอยครับก็คือผมเป็นคนที่ไม่ชอบขึ้นมานั่งบนเตียงแบบนั่งเล่นหรืออะไรเงี้ยคือขึ้นเตียงคือต้องนอนเลยอะไรเงี้ยครับก็เลยจะต้องมีโต๊ะทำงานต้องมีโต๊ะไว้นั่งทำเฉยๆก็ได้นะครับหรือไม่ก็ต้องเป็นโซฟาอะไรเงี้ยครับพี่ลอยก็เลยออกแบบมาว่าโต๊ะอยู่หลังเตียงและเป็นสิ่งเดียวกันเองนะครับผมรู้สึกว่าตอบโจทย์มากๆเท่มากซึ่งจริงๆ planning แบบนี้เราก็มักจะพบในพวกแบบรีสอร์ทอะไรอย่างเงี้ยนะพี่แกบางทีที่เราไปจริงๆเราก็ได้ไอเดียตรงนั้นมาแล้วรู้สึกว่าพอร่วมกับพฤติกรรมบิลลี่เราคิดว่าน้องเขาน่าจะชอบแบบนี้ก็เลยเสนอไปแล้วบิลลี่เขาว่าโอเคกับเรื่องนั้นนะครับแล้วก็จริงๆมันมีอีก1มุมที่ก็เป็นมุมที่ดิสเพลย์เป็นชั้นวางนะครับใช่ครับก็จริงๆพวก storage พวก display นี่ก็คือยิ่งมีก็ยิ่งชอบครับแล้วตอนที่ลอยมาออกแบบครับตอนที่เราได้โจทย์มาคือเราก็รู้สึกว่าโอเคในพื้นที่แบนๆอันเนี้ยเราพยายามอยากจะสร้างซีเควนต์บางอย่างเพื่อให้มันเกิดความแบบน่าสนใจในการใช้งานเรื่องนึงแหละแล้วก็ความแบบแบ่งเป็นโซนชัดเจนนะครับมันจะแบ่งออกเป็น2พาร์ทหลักๆคือก้อนที่เรายืนอยู่ตรงนี้ก็คือส่วนนอนแล้วก็ living ที่เป็นส่วนเดียวกันต่อเนื่องกันนะครับแล้วก็ก้อนข้างหลังก็จะเป็นฝั่ง walk-in closet ครับซึ่งในไอเดียคือเราต้องการจะซ่อน walk-in closet เนี้ยให้มันเหมือนไม่ได้อยู่ในห้องนี้เลยถ้าพี่แก๊ปสังเกตดูมันจะมีเหมือนแบบวอลนึงที่ลอยออกแบบให้มันเป็นเหมือนแบบ hidden door ครับก็คือเป็นประตูซ่อนที่แบบถ้าดูเผินๆมันจะเหมือนผนังเหมือนผนังเลยใช่ผลักไปเนี่ยข้างหลังก็จะเป็นฟังก์ชันของ walk-in closet อีกทีนึงครับอันนี้ก็เป็นไอเดียของแบบการแยก2ส่วนหลักๆในห้องน้ำเองก็มีอ่างอาบน้ำด้วยใช่แล้วก็มีสกายไลท์ด้วยนะใช่จริงๆก็แค่ถามพี่ลอยครับว่าพ
พอเป็นไปได้ไหมถ้าจะมีอ่างอาบน้ำก็อยากได้มาตลอดอะไรเงี้ยครับแยกกับชาวเวอร์เพราะว่ามันก็บางทีเนาะที่เราอยากแช่น้ำอะไรเงี้ยมันก็เป็นไปได้แล้วดันเป็นตรงที่ดันมีแบบว่าแสงธรรมชาติพอดีด้วยอะไรเงี้ยครับมีกระจกอะไรเงี้ยรู้สึกว่าแบบโอ้ก็ดีครับเป็นแบบมันพอดีร่องของมันเลยอะไรเงี้ยครับทีนี้แบบเรื่องอื่นๆถ้าดูอ่ะห้องนี้มันก็จะแบบมืดยิ่งกลางคืนน่าจะยิ่งมืดครับโทนสีก็ยังเป็นขาวเทาดำอันนี้จะถ้าถามเราห้องนี้จะกดเข้มไปอีกด้วยเพราะฝ้าก็คือแบบมืดเลยเทาเข้มมากนะครับแล้วก็ฟินิชชิ่งอื่นๆไม้ก็จะเป็นไม้ดำคอนโซลทีวีก็ดำหรือฟินิชชิ่งอื่นๆที่อยู่บนบิวอินก็จะเป็นสีดำแต่ในความดำนั้นมันก็จะมีแบบมันจะมีริ้วของพวกลายไม้อยู่นะพี่แก๊ปถ้าพี่แก๊ปดูมันจะมีแบบเราก็พยายามแบบดึงตัวลายของไม้ให้มันแบบให้มันดูมีลูกเล่นอะไรประมาณนั้นมันก็จะไม่ได้ดำแบบทึบซะทีเดียวประมาณนั้นนะครับซึ่งฟินิชชิ่งพวกเนี้ยเราก็รู้สึกเลยว่ามันเป็นบิลลี่มากๆตอนที่เราเสนอมาอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าน้องเขาน่าชอบซึ่งพอเสนอไปเหมือนบิลลี่ก็น่าจะแทบจะชอบเลยนะแทบจะไม่ได้แก้เลยผ่านไวใช่ครับแล้วก็การให้ไฟอะไรเงี้ยก็ครีเอทไฟให้มันเป็นแบบลีเนียร์ยาวๆไปเลยซึ่งตัวไฟนี้เองในเชิงดีเทลมันก็เป็นรางที่แบบซ่อนฝ้าขึ้นไปเป็นแมกเนติกเป็นแม่เหล็กมีอย่างหนึ่งที่อยากถามคือก่อนจะเข้ามาในห้องนอนเนี่ยมันจะมีตู้รองเท้าอยู่ด้วยครับซึ่งถ้าจากที่เราคุยกันก็คือบิลลี่ก็จะใส่รองเท้าอะไรตั้งแต่ชั้นนี้เลยแล้วก็เดินลงไปข้างล่างเลยใช่ไหมใช่ครับจริงๆก็เป็นอีกโจทย์หนึ่งที่พี่ลอยได้แบบว่าตีความออกมาซึ่งก็ผมก็เห็นด้วยมากๆก็คือก็ถอดรองเท้าหน้าห้องตรงนี้ไปเลยเป็นไงครับแล้วก็เป็นตู้ทำมาให้เก็บรองเท้าได้เยอะๆอย่างนี้ไปเลยแล้วก็บวกกับมีเป็นโซนให้นั่งใส่ด้วยซึ่งถูกใจมากๆอะไรครับถ้าพูดถึงเรื่องวิธีการคิดของตัวโถงบันไดครับด้วยความที่มันจะมีส่วนที่เราใช้งานแบบใส่รองเท้าและไม่ใส่ครับเพราะฉะนั้น circulation ทางตั้งหมายถึงตัวบันไดเนี่ยนะครับเราก็เลยคิดว่าโอเคเป็นพื้นที่ที่เราสามารถใส่รองเท้าได้ตั้งแต่ชั้น1ครับดูบ้านเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ชวนบิลลี่กับลอยลงมาที่ชั้น1นะครับอยากให้บิลลี่แชร์มุมมองนิดนึงครับว่าหลังจากที่ได้มาอยู่บ้านหลังนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างรู้สึกดีครับรู้สึกดีกับตัวเองด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันก็เป็นผมจริงๆนะสุดท้ายบ้านหลังนี้แบบว่ารู้สึกมันเป็นตัวเราจริงๆมากๆที่ขยายออกมาแล้วก็ทุกคนที่มาก็พูดครับว่าแบบว่าบ้านโคตรบิลลี่เลยว่ะอะไรเงี้ยแบบขนาดแบบลูกเล่นอะไรอย่างก็แบบมีความแบบเข้าใจอย่างแบบไปในห้องน้ำเนี้ยเห็นสบู่8 อันก็เข้าใจความเป็นบิลลี่มันคืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้เป็นสิ่งที่พี่ก็เซอร์ไพรส์นะแล้วพี่ก็ชอบนะแบบคิดว่าทำไมเราถึงไม่ทำแบบนี้บ้างทำไมถึงเราต้องมีอันเดียวถึงไม่อันเดียวเลยเป็นคนชอบกลิ่นหอมอะไรครับแต่ต้องมีน้ำหอมอะไรครับต้องเปิดไว้ตลอดก็คือแล้วก็สนุกเลยครับที่ได้ทำอะไรครับได้ทำแบบบ้านที่เราชอบจริงๆใส่ความเป็นตัวเราจริงๆมันไม่ใช่แค่เรื่องเอสเตติกแต่เรื่องดีเทลน้อยๆที่แบบบรรยากาศวายที่เข้ามาแล้วมันแบบมีความพูดเลยว่าเป็นเราครับแล้วก็แบบมันแนะนำตัวเองโดยที่ไม่ต้องพูดอะไรแล้วก็และยิ่งไปที่ทำงานด้วยคนที่มาก็เก็ตเราเลยทันทีอะไรเงี้ยครับโอเคฮะในพาร์ทของ Interior Designer อย่างลอยบ้างนะครับคือในฐานะผู้ออกแบบเนี่ยคือต้องขอบคุณบิลลี่มากที่แบบว่าขอบคุณพี่ครับมันสวยมากครับมันสวยมากเหมือนกับว่านอกเหนือจากงานเราเนี่ยพี่แก๊ปในการประกอบวิชาชีพบางทีมันก็มีเรื่องอิโมชันของผู้อยู่อาศัยอะไรเงี้ยซึ่งอย่างวันเนี้ยเรามาเห็นด้วยตาเราแบบตอนที่เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยอย่างหนึ่งคือมันก็ฟูลฟิลเราในฐานะวิชาชีพนี้ก็แบบว่าโอเคเหมือนเราทำบ้านแล้วแบบคนอยู่เขาแฮปปี้อ่ะมันก็คือthe best ละส่วนเรื่องอื่นๆผมว่างานรีโนเวทอะเสน่ห์ของมันคือของเก่าและของใหม่ที่อยู่ด้วยกันพี่แก้วอย่างหลังเนี้ยเรารู้สึกว่าที่เรานั่งอยู่ตรงเนี้ยคือเราให้เครดิตฝ้านี่เยอะมากมันคือของเดิมที่เราไม่ต้องอินเวสต์อะพี่แก้วแต่เราแค่หามุมมองหรือวิธีการออกแบบที่แบบมันจะใช้ตรงเนี้ยให้เกิดประโยชน์ได้ยังไงบ้างซึ่งผลลัพธ์ออกมาคือแบบลูกค้าก็แฮปปี้เราก็ยิ่งชอบเลยเราก็ชอบอะไรที่มันแบบได้มีส่วนผสมของเก่าและใหม่อยู่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วทัชอัพของใหม่เข้าไปกับของเก่าแล้วมันอยู่ด้วยกันได้มันยิ่งเพิ่มมูลค่าของแอสเซทที่มันเคยมีอยู่แล้วนะพี่มันก็จะยิ่งแบบทำให้มันยังคงใช้งานได้ดีอยู่นะครับประมาณนั้น